ดูล่าเริงมากครับดูอันนี้ไปไหนครับบอกดิไปสวนสัตว์ไปสวนสัตว์ เมื่อวานไปไหนไปสวนสัตว์โอ้ไปสวนสัตว์2 วันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับสวนสัตว์เชียงใหม่ของเรามีพื้นที่ทั้งหมด531 ไร่นะครับ 80% เป็นทางขึ้นเขาลงเขา 20% เป็นทางราบทางในทางทั้งหมดประมาณ 3-4 กิโลเมตรนะครับในเวลานั้นประมาณ30 นาทีวันนอกสวนสัตว์สำหรับรถบริการนะครับบัตร1 ใบใช้ได้1 รอบนะครับใน1 รอบก็มีจุดจอดทั้งหมด13 จุดจอด3 สถานีตามป้ายอย่างด้านหลังนะครับขึ้นอึ๊บนี่นกฟลามิงโก้ยังไม่ทำอะไรเลยลูกดูฟลามิงโก้ก่อนเรียกฟลามิงโก้มาดูผมปังมาเที่ยวแล้วฟลามิงโก้โอ้ลามาหัวโผล่ด้วย หัวโผล่มาตรงป้ายพอดีอ่ะทำไมแบบว้าวสวัสดีเนี่ยลูกศรชี้อยู่ตรงนี้ก็หัวก็โผล่อยู่ดิถ่ายรูปหน่อยเอาบ้างมาไม่ทันแล้ว ยิ้มเย่ๆหน่อยไม่ทันแล้วล่ะมาหนีไปแล้วความว่าตรงนี้ไม่เป็นตัวนานานะครับมานะฮะหน้าตาคล้ายๆอูฐนะใช้คนสองภาพมันจะอูฐหน่อยนะครับว่าฮิปโปมันอยู่ตรงนู้นโปอยู่ตรงนู้นน่ะกี่ตัวฮิปโปกี่ตัวครับฮิปโป2 ตัวฮิปโปกี่ตัวนะเอาไหมกี่ตัวทำไมหนูนับได้ไม่ตรงกันสักทีเลยนะกี่ตัวครับใช่5 ตัวเลยเหรอฮิปโป5 ตัวนี่น้ำทางโน้นใช่ทางโน้นก็มีน้ำมีฮิปโปที่อยู่ในน้ำฮิปโปมาแล้วเหมือนที่เราไปถ่ายรูปเมื่อกี้นะน้ำเน่ากินแล้วเหมือนนะเจอยีราฟไหมครับเขาบอกเดี๋ยวแม่นั่งรอนะคะมาขึ้นนั่งเจอยีราฟไหมครับ
ยีราฟเหรออะไรม้าลายนี่ยีราฟก็มีม้าลายกับยีราฟอันนี้ลูกมานี่ไหมอันนี้ดูเห็นไหมเห็นม้าลายไหมเห็นยีราฟไหมอันนั้นอะไรมันแพะเหรอแพะภูเขาเปล่าไปจะพีพวกเขา แพะภูเขา พีพวกเขาบนรถตู้นู้น โอ้แพะภูเขาดูลูกดูนอนอยู่นี่นอนตากแดดอยู่นี่เนี่ยเห็นไหมนี่ล่มตรงนี้ล่มเนี่ยมีคนขายบัตรอะไรอยู่ตรงเนี้ยกำลังกินอยู่เลยเห็นหน้ากำลังกินสุดยอดมากเลยหน้ากำลังกินอยู่เลยเสียงดังลูกไหมเด็กดูแพนด้าจะพา
ไปดูแพนด้าตามตามดูแพนด้าโอ้เดี๋ยวรอแพนด้าก่อนแพนด้าถ่ายรูปโชว์ตัวมากเลยมีตัวเดียวนะครับไปไหนนี่ไม่มีอะไรไม่มีไม่มีโอ้ยงูอยู่ติดผนังเลยก็เมื่อกี้มันก็พยายามจะมากินขนมปังเห็นไหมลูกนี่เต่าครับเต่าเต็มเลยเต่าหวาย เต่าลงน้ำ เต่าลงน้ำ เต่าลงน้ำเต่าลงน้ำ ครับเต่ามันลงน้ำ เต่าลงน้ำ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 
อะไรลูก โอ้ต่อมันลงน้ำ4-5 ตัวเหรอ อืม โอเค อุ้ย4 ตัวจริงๆด้วยใช่ไหม5 ตัวอุ้ยนับเลขเก่งมากเลยลูกไป ครับไปเดี๋ยวที่โบกรถให้ไม่มีคนโบกรถเลย ขึ้นไหนเนี่ยเราบอกขึ้นหน่อย นั่นเองแกะภูเขาแกะบาบาลีจะอาศัยอยู่แถบเทือกเขาซาฮารานะครับตัวพวกนี้เป็นสัตว์เท้ากีบที่มีพังผืดที่อุ้งฝ่าเท้านะฮะพังผืดของเขาก็สามารถยึดเกาะกับก้อนหินก้อนผาได้แบบไม่ลื่นไหลนะครับผมคล้ายๆเลียงผาบ้านเรานะครับตัวนี้ แต่บนนี้จะไม่มีกล่องเสียงนั่นเองหรือว่าเป็นใบนะครับจะมาดูได้เขาถ้าเขากระดิกหูกระดิกหางก็คือสัญลักษณ์เขาให้เพื่อนๆดูว่าเขากำลังนกสายพันธุ์ใหญ่ติดอันดับ3ของโลกนะครับชื่อว่านกอีมูนั่นเองอีมูมาจากออสเตรเลียนั่นก็เลยจะชนกันนะทำโมขนกระพือเลยแสดงว่าตกใจอะไรบางอย่างนะฮะวิ่งเร็วเท่ากับนกกระจอกเทศได้เลยนะฮะอีมูแต่ไม่สามารถบินได้ครับผมเพราะปีกเขาจะเท่าฝ่ามือของเรานั่นเองครับผมเวลาฟักไข่ออกมาไข่จะสวยงามนะไข่จะเป็นสีเขียวมรกตเลยนะครับถัดมาก็เป็นจิ้งโจ้แดงหรือว่าเรดแคนการูนะครับจิ้งโจ้ขี้สงสัยด้วยครับผมถ้าตัวผู้ก็จะชอบเบ่งกล้ามนะฮะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ข้างในนะครับตัวนั้นโตแล้วก็ยังดูดนมแม่อยู่นะครับผมที่กระเป๋าหน้าท้องเขาก็จะมีลูกของเขาอยู่ข้างในด้วยนะครับยังตุงๆอยู่นะฮะจิ้งโจ้ถัดมาขวามือของเรานะฮะจะเป็นนกฟลามิงโก้นั่นเองตัวสีขาวขาสีชมพูปีกสีแดงนะครับผมฟลามิงโก้
นี่สามารถบินข้ามทวีปได้เลยนะครับ800 ถึง 1,000 กิโลเมตรแบบไม่ต้องหยุดยั้งนะฮะเพราะว่าเขาสามารถบินได้ แล้วฝึกกันมานะคะ บายบายค่ะ บ๊ายบาย